ทือกเขาคุนหลุนคือหนึ่งในแนวเทือกเขาที่ยาวที่สุดของทวีปเอเชียด้วยความยาวกว่า 3,000 กิโลเมตรพาดผ่านพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของสาธารณรัฐประชาชนจีนเปรียบเสมือนกำแพงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นขอบเขตด้านเหนือของที่ราบสูงทิเบตและกั้นขวางระหว่างอารยธรรมจีนกับภูมิภาคเอเชียกลางแต่เหนือกว่าความยิ่งใหญ่ทางภูมิศาสตร์สถานที่แห่งนี้คือบรรพบุรุษแห่งขุนเขาทั้งปวงในหน้าประวัติศาสตร์และคติความเชื่อในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเดินทางผ่านม่านหมอกแห่งการเวลาไปสำรวจเทือกเขาที่เป็นทั้งจุดศูนย์กลางของจักรวาลตามตำนานปรัมปราเป็นที่พำนักของเหล่าทวยเทพและในขณะเดียวกันก็เป็นกุญแจสำคัญทางธรณีวิทยาที่ไขความลับกำเนิดของทวีปเอเชียตามคติความเชื่อในจักรวาลวิทยาของจีนโบราณคุนหลุนได้รับการยกย่องให้เป็นแกนกลางของโลกหรือเอซิดมุนดีซึ่งทำหน้าที่เชื่อมโยง3ภพเข้าด้วยกันได้แก่สวรรค์โลกมนุษย์และโลกใต้พิภพรากศัพท์ของคำว่าคุนหลุนนั้นมีความสัมพันธ์กับคำว่าฮุนตุนที่หมายถึงสภาวะความโกลาหลในยุคดึกดำบรรพ์และคำว่ากงตงที่สื่อถึงช่องว่างหรือถ้ำลึกลับทำให้เกิดจินตภาพว่าคุนหลุนคือภูเขาที่มีความกลวงภายในและเป็นคันมารดาแห่งสรรพชีวิตความเชื่อนี้ฝังรากลึกมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจวและราชวงศ์ฮั่นหลักฐานสำคัญปรากฏอยู่ในตำราชานไห่จิงหรือคัมภีร์ขุนเขาท้องทะเลซึ่งรวบรวมขึ้นในช่วงศตวรรษที่4ถึง2ก่อนคริสตกาลในบทที่11ของตำราเล่มนี้ได้พรรณนาถึงคุนหลุนว่าตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีฐานที่กว้างใหญ่ไพศาลและยอดเขาสูงเสียดฟ้าทำหน้าที่เสมือนเสาหลักที่ค้ำจุนท้องฟ้าและอย่างรากลึกทะลุแผ่นดินเป็นจุดศูนย์กลางที่แบ่งโลกออกเป็น4ทิศทางจากศูนย์กลางแห่งนี้ได้ให้กำเนิดแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์4สายไหลแยกออกไปหล่อเลี้ยงโลกได้แก่แม่น้ำแดงไหลลงทิศใต้แม่น้ำเหลืองไหลไปทางทิศตะวันออกแม่น้ำดำไหลไปทางทิศตะวันตกและแม่น้ำหยางซั่วไหลไปทางทิศเหนือนอกจากนี้ยังมีปราการธรรมชาติที่เรียกว่าแม่น้ำอ่อนหรือวิกริเวอร์ล้อมรอบฐานภูเขาเอาไว้น้ำในแม่น้ำสายนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือมีความหนาแน่นต่ำจนผิดธรรมชาติทำให้วัตถุใดๆไม่สามารถลอยตัวอยู่ได้แม้กระทั่งขนนกที่เบาที่สุดทำหน้าที่เป็นกำแพงป้องกันผู้บุกรุกมีเพียงเหล่าเซียนหรือผู้ที่มีวิชาเท่านั้นที่จะข้ามผ่านไปได้แนวคิดเรื่องศูนย์กลางจักรวาล นี้นักวิชาการสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลมาจากคติความเชื่อเรื่องเขาพระสุเมนของอินเดียและพุทธศาสนาที่เข้ามาสู่จีนในช่วงศตวรรษที่1ถึง2หลังคริสตกาลซึ่งส่งผลให้บทบาทของคุนหลุนขยายขอบเขตจากการเป็นเพียงต้นกำเนิดของแม่น้ำเหลืองไปสู่การเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำทั้ง4สายที่ครอบคลุมทุกทิศทางของโลกเมื่อกล่าวถึงมิติทางจิตวิญญาณเทือกเขาคุนหลุนถูกมองว่าเป็นสวรรค์ทางตะวันตกซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับภูเขาเพิงไหลที่เป็นสวรรค์ทางตะวันออกในทัศนะของลัทธิเต๋าคุนหลุนคือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยอัญมณีล้ำค่าและพลังแห่งความเป็นอมตะผู้ปกครองสูงสุดแห่งดินแดนนี้คือซีหวังหมู่หรือราชินีแม่แห่งตะวันตกพระนางเป็นเทพเจ้าชั้นสูงที่ปรากฏในตำนานมายาวนานในยุคแรกพระนางถูกพรรณนาว่ามีรูปลักษณ์ดุดันคล้ายเสือแต่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นภาพลักษณ์ได้เปลี่ยนไปเป็นเทพีผู้เมตตาและสง่างามประทับอยู่ในพระราชวังกำแพงทองคำและสวนหยกบนยอดเขาคุนหลุนหน้าที่สำคัญของซีหวังหมู่คือการดูแลสวนท้ออมตะซึ่งจะออกผลเพียงครั้งเดียวในรอบ 6,000 ปีลูกท้อเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญสู่ชีวิตนิรันดร์โดยจะมีการจัดงานเลี้ยงเพื่อมอบลูกท้อให้แก่ผู้ที่คู่ควรนอกจากนี้พระนางยังมีคู่ครองคือไทตี้หรือพระบิดาแห่งตะวันออกผู้ทำหน้าที่รักษาสมดุลของจักรวาลควบคู่ไปกับบทบาทการประทานอายุไขของพระนางคุนหลุนยังเป็นที่พำนักของเทพเจ้าองค์อื่นๆเช่นยู่ฉือเทพเจ้าแห่งสายฝนและเฉินหนงเทพเจ้าแห่งการเกษตรและยาสมุนไพรรวมถึงเป็นแหล่งพำนักของเหล่าเซียนผู้บรรลุธรรมวิเศษตามวิถีเต๋าซึ่งมักใช้คุนหลุนเป็นประตูมิติในการเดินทางระหว่างโลกมนุษย์และสวรรค์ดังปรากฏในวรรณกรรมชื่อดังอย่างไซอิ๋วที่ซุนหงอคงเดินทางมาขโมยลูกท้อวิเศษณสถานที่แห่งนี้จากตำนานสู่ความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์เทือกเขาคุนหลุนทอดตัวยาวเหยียดกว่า 3,000 กิโลเมตรเริ่มต้นจากที่ราบสูงปามีในประเทศทาจิกิสถานทางทิศตะวันตกลากยาวผ่านเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์และทิเบต
ไปจนถึงมณฑลซิงไห่ทางตะวันออกความกว้างเฉลี่ยของเทือกเขาอยู่ที่130ถึง200กิโลเมตรและมีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ 5,500 ถึง 600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลแนวเทือกเขานี้ทำหน้าที่เป็นกำแพงยักษ์แบ่งแยกสภาพภูมิอากาศอย่างชัดเจนโดยกั้นที่ราบสูงทิเบตออกจากทะเลทรายทากรามากันทางตอนเหนือและทะเลทรายโกบีส่งผลให้เกิดความแตกต่างของระบบนิเวศระหว่างสองฝากฝั่งอย่างสิ้นเชิงยอดเขาที่สูงที่สุดในเทือกเขานี้คือลิวชือชานหรือที่รู้จักในนามยอดเทพีคุนหลุนมีความสูงถึง 7,167 เมตรตั้งอยู่ในเขตเคริยาส่วนทางด้านตะวันออกมียอดเขาอัมเนมมาชินสูง 6,282 เมตรซึ่งชาวทิเบตเคารพนับถือว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นอกจากนี้คุนหลุนยังมีเทือกเขาสาขาสำคัญอย่างอาราคาทักและบายันฮาซึ่งทำหน้าที่เป็นสันปันน้ำแบ่งแยกแม่น้ำแยงซีและแม่น้ำฮวงโหออกจากกันแม้จะมีสภาพภูมิอากาศที่แห้งแล้งและหนาวเย็นแต่คุนหลุนยังเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากเช่นหมีหิมาลัยแพะภูเขาเสือดาวหิมะและไก่ฟ้าทิเบตทำให้พื้นที่นี้เป็นเขตอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญแห่งหนึ่งของเอเชียกลางภายใต้ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะคือขุมทรัพย์ทางทรัพยากรน้ำที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกฐานน้ำแข็งในเทือกเขาคุนหลุนเปรียบเสมือนหอคอยน้ำแห่งเอเชียครอบคลุมพื้นที่กว่า 11,600 ตารางกิโลเมตรฐานน้ำแข็งเหล่านี้คือกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิตของผู้คนนับร้อยล้านคนเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนการละลายของน้ำแข็งจะกลายเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสายหลักเช่นแม่น้ำฮวงโหและแม่น้ำแยงซีซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอารยธรรมจีนนอกจากนี้ทางฝั่งตะวันตกแม่น้ำคาราคัสและยูรุงคัสก็ไหลลงสู่ทะเลทรายทากรามากันหล่อเลี้ยงโอเอซิสและชุมชนในเขตซินเจียงขณะที่แม่น้ำโขงเองก็มีต้นน้ำมาจากที่ราบสูงในบริเวณใกล้เคียงนี้เช่นกันอย่างไรก็ตามข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าภาวะโลกร้อนกำลังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงฐานน้ำแข็งในภูมิภาคนี้หดตัวลงประมาณ 20-30% ภายในระยะเวลาเพียง 50 ปีการละลายที่รวดเร็วเกินไปนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแต่ยังทำให้ทะเลสาบที่เคยแห้งเหือดไปแล้วอย่างทะเลสาบหลัวปู้หรือทะเลสาบแห่งความตายกลับมีน้ำปรากฏขึ้นอีกครั้งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเสียสมดุลของระบบนิเวศโลกอย่างชัดเจนเทือกเขาคุนหลุนเป็นเหมือนหลักฐานที่ยังมีชีวิตของการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกซึ่งไม่เคยหยุดนิ่งพื้นที่แห่งนี้ถูกหล่อหลอมจากแรงชนอย่างรุนแรงของแผ่นทวีปโบราณ2แผ่นทำให้เกิดการยกตัวของพื้นดินและแผ่นดินไหวอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะตามแนวรอยเลื่อนคุนหลุนซึ่งมีความยาวกว่า 1,500 กิโลเมตรและเคยก่อให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่เช่นเหตุการณ์ในปี 2001 ที่มีขนาดถึง 7.8 ริกเตอร์แต่ก่อนที่ราบสูงทิเบตจะสูงตระหง่านเช่นทุกวันนี้โลกใบนี้เคยมีมหาสมุทรโบราณขั้นกลางอยู่มหาสมุทรหนึ่งที่สำคัญคือมหาสมุทรเททิสซึ่งตั้งชื่อตามเทพีแห่งท้องทะเลในตำนานกรีกโดยพื้นที่บริเวณเทือกเขาคุนหลุนทางตอนเหนือของทิเบตถือเป็นหนึ่งในแหล่งที่เก็บร่องรอยของมหาสมุทรนี้ไว้ได้ดีที่สุดงานวิจัยในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาพบว่าหินในคุนหลุนทางตอนใต้มีอายุราว 600 ถึง 500 ล้านปีซึ่งย้อนกลับไปถึงช่วงต้นของยุคแคมเบรียนช่วงเวลาที่แผ่นเปลือกโลกของโลกกำลังแยกตัวและรวมตัวกันอย่างรุนแรงพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นขอบของมหาสมุทรที่ซึ่งเปลือกโลกใต้ทะเลค่อยๆมุดลงใต้แผ่นดินใหญ่ทางทิศใต้เป็นเวลานานกระบวนการมุดตัวนี้ทำให้ตะกอนหินภูเขาไฟและเศษเปลือกโลกใต้ทะเลถูกกวาดมาสะสมกันตามขอบทวีปคล้ายกับการกองซากวัสดุขึ้นเป็นชั้นๆจนค่อยๆก่อตัวเป็นแผ่นดินใหม่หลักฐานสำคัญคือการพบโอฟิโอไลท์ซึ่งเป็นเศษเปลือกโลกจากก้นมหาสมุทรที่ถูกดันขึ้นมาอยู่บนบกยืนยันว่าเคยมีการมุดตัวและการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลจริงในบริเวณนี้เมื่อเวลาผ่านไปมหาสมุทรเททิสก็ค่อยๆหายไปเหลือไว้เพียงแนวเทือกเขาและร่องรอยในชั้นหินให้มนุษย์ศึกษาแทนผืนน้ำที่ไม่อาจมองเห็นได้อีกแล้วดังนั้นเทือกเขาคุนหลุนที่ตั้งตระหง่านอยู่ในปัจจุบันคือซากของมหาสมุทรโบราณและเป็นบันทึกการเดินทางอันยาวนานของโลกผ่านการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกและการชนกันของทวีปโดยเฉพาะการชนระหว่างแผ่นอินเดียกับแผ่นยูเรเซียเมื่อราว50 ล้านปีก่อนซึ่งยกที่ราบสูงทิเบตขึ้นสู่ระดับสูงและยังคงทำให้ภูมิภาคนี้เกิดแผ่นดินไหวอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้ครับผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ
CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ